เคยชอบใช่ปะมันมีฉากที่ต้องจูบใช้คำว่าทำใจเลยแรงเลยไหมวะซีนแรกฉากแรกต้องเล่นเลิฟซีนเลยมันก็เขินจริงนะแล้วแกทำไงกับความเขินจริงนะเขาซีนที่แบบไม่ชอบคนนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องของครูลูกแก้ววันนี้เรามีดารานักแสดงมาจากซีรีส์เรื่องบังเอิญรักวันนี้เราจะมาล้วงลับเราจะมาคุยกับเขาว่าการที่เขาจะต้องเล่นให้มันดูจิ้นฟินจนทุกคนเนี่ยแบบต้องดูเนี่ยเขาทำยังไงนะคะและวันนี้จะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะนอกจากมีนพิมพ์วีวันนี้ก็เลยอยากให้มีนมาแชร์เกี่ยวกับ acting ให้กับทุกคนฟังได้ต้องบอกเขาก่อนไหมว่าผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูลูกแก้วมานานมากเลยนะเบื่อ ก็แบบก็ไม่รู้สินะยังไงตอนที่ได้รับบทว่ามีนแกมาเล่นบังเอิญรักอย่างเงี้ยใช่มีความกลัวอะไรอย่างงี้ป่ะกลัวไหมเหรอไม่กลัวเท่าไหร่ต้องเล่าย้อนความกลับไปตั้งแต่แรกเลยว่าผมมาเข้าวงการมาด้วยซีรีส์วายแต่ว่าจริงเหรอแต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นคู่วายเล่นเป็นแบบบทสมทบบทประกอบอะไรเงี้ยแล้วเราก็วนเวียนอยู่ในสังคมที่ทุกคนน่ะทำงานกับซีรีส์วายเรารู้ว่าเนเจอร์มันเป็นยังไงรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงแล้วนักแสดงแต่ละคนเป็นยังไงอยู่แล้วแกไม่ได้แบบว่ามีบารีเออร์มีแบบกำแพงกับซีรีส์วายพอได้โอกาสก็โอเคพอได้โอกาสที่ติดต่อมาก็คือพี่นิวที่เป็นพ่วงกับที่เราเจอเขาตั้งแต่สมัยเราเข้าวงการแรกๆเลยรู้จักกันมาตลอดแล้วด้วยบทด้วยคาแรคเตอร์อย่างเงี้ยน่าสนใจบทติงตอนนั้นเล่นบทติงคุณชายขึงเท่มันน่าเล่นนะสำหรับท้าทายสำหรับเด็กหน้าใหม่อย่างเราเป็นจุดเริ่มต้นของติงแคนและยาวนานมาถึงทุกวันนี้ก่อนอื่นถามก่อนเลยเคยชอบชายปะไม่เคยเลยเป็นคนที่แบบมีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอดแล้วก็คบกับผู้หญิงพอยคือที่ทุกคนถามกันใช่ไหมว่าพอมาเล่นกับผู้ชายแล้วอ่ะมันเหมือนกับเล่นกับผู้หญิงไหมอ่ะมันจะรักได้เหมือนผู้หญิงจริงหรอมันมองตาแล้วมันจะมีความสปาร์กนี้ไหมอ่ะเรื่องของ acting เรื่องของการแสดงอะเนาะก็คือเคยเล่นบทชายหญิงมาก่อนด้วยคือเราว่าไม่ต่างการเล่นรับบทชายหรือว่ารับบทชายหญิงมันก็คือการแสดงที่มันก็ต้องเราก็ต้องมีความรักกับคู่เล่นของเรามีเคมีกับคู่เล่นของเราฉะนั้นผมคิดว่ามันอยู่ที่ตัวละครมากกว่าว่าตัวละครจะสุดแล้วแต่จะชอบใครงั้นแปลว่าก่อนอื่นเลยคือมีนเริ่มต้นจากการที่วิเคราะห์ตัวละครใช่ว่าเหตุผลชีวิตแบ็คกราวด์เขาเป็นยังไงคือเราไม่ได้คิดเลยว่าตัวละครเนี้ยชอบใครชอบผู้หญิงชอบผู้ชายชอบอะไรยังไงแต่ว่าเราคิดว่ามันไปชอบกับตัวละครอีกตัวละครหนึ่งทำไมถึงชอบเป็นเรื่องหลักๆแล้วเราก็ไปย้อนดูแบ็คกราวด์ต่างๆไปสร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาอย่างตีนอย่างเงี้ยเป็นคนที่แข็งกร้าวมากทุกคนทำร้ายวันหนึ่งไม่อยากถูกทำร้ายแล้วพลิกตัวเองก็เลยตั้งกำแพงกับทุกอย่างไม่ยอมรับอะไรสักอย่างระดับเดียวกันเท่านั้นต้องคนที่ไม่หวังไม่หาผลประโยชน์จากเราก็คือคนที่เขามีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วคิดอย่างนี้มาตลอดแต่พอวันหนึ่งไปเจอกับคนหนึ่งไม่ได้ชี้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคิดว่าเป็นคนหนึ่งที่เขาไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้มาหวังอะไรจากเราเลยกำแพงนี้มันเลยรูสลงมันเลยพังลงเราชอบไอเดียหนึ่งของมีนคือพอเล่นอ่ะคือไม่ต้องไปคิดว่ามันคือเพศอะไรก่อนอื่นเรารู้สึกว่าการที่เราเล่นเป็นตัวละครเนี้ยแล้วตัวละครเนี้ยจะรักใครอ่ะมันเป็นเรื่องของตัวละครแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา 100% แล้วฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับตัวละครให้ได้ไม่งั้นก็ไม่มีสิทธิ์ไปเล่นคาแรคเตอร์ไม่มีสิทธิ์แสดงได้ด้วยซ้ำถ้าเรายังไม่สามารถที่จะจัดการกับความสัมพันธ์แบบนี้ได้โอเคสเต็ปแรกแล้วมีนอ่านบทมีนทำความเข้าใจคราวนี้พอไปหน้าเซตเจอความจริงเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดไว้ไหมทฤษฎีทั้งหมดอาจจะถูกพังทลายลงประมาณ 50% ถ้าเป็นฉากปกติฉากที่แบบคุยกันเล่นกันอะไรเงี้ยก็โอเคมันอาจจะมันก็ไหลลื่นสบายมันก็คือเป็นเพื่อนกันมีความเป็นเพื่อนมีความเป็นอะไรแต่ว่าพอถึงฉากที่ยากอาจจะเป็นฉากบอกความในใจฉากเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเผลอหลุดคาแรคเตอร์แล้วผมเชื่อว่าทุกคนแหละไม่ว่าจะทำใจมาแค่ไหนใช้คำว่าทำใจเลยแรงไหมวะไม่ว่าจะเตรียมตัวเตรียมใจมาแค่ไหนแต่พอมันเป็นออนเซตจริงๆมันก็ต้องมีจังหวะที่เผลอหลุดไปบ้างซึ่งผมไม่รู้มันก็เป็นปกติของนักแสดงแล้วที่มันจะมีเข้าออกอินเข้าใจอันนี้เราบอกไว้เลยแม้ว่าจะเป็นนักแสดงโปรเฟชชั่นอลสุดๆสมาธิของมนุษย์มันไม่ได้มี 100% อยู่แล้วมันอาจจะหลุดบ้างแต่มันอยู่ที่ใครจะดึงกลับมาได้เร็วแล้วผมเคยไปเรียนคนไม่รู้คุณรู้แก้วไหมที่บอกว่าสมมติ 100% เราจะไปเป็นตัวละคร 100% ก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังมีเรื่องของบล็อกกิ้งเรื่องของการแบบว่าบรรยากาศรอบข้างหรือพุ่มกับแต่อยู่ที่ว่าคนนั้นจะกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะพอเหมาะกับการเล่นละคร80 90หรือบางคน70อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องอย่างอื่นที่นอกจากสิ่งที่เราคิดมาคราวนี้พอมาเจอแปนมันมีฉากที่ต้องจูบอะไรอย่างเงี้ยมันมีฉากที่ต้องแบบบอกรักอะไรต่างๆฉากจูบ
เล่นยากไหมถามจริงตอนเล่นไม่ยาก ม เล่นไม่ยากเท่ากับย้อนกลับมาดู พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะต้องไปขอดูเพย์แบ็กใช่ไหมก็จะดูแล้วก็แบบโอ้เมื่อกี้เหมือนมินเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะฉากจูบดันเป็นฉากแรกของเรื่องนี้เลยใช่ซีนแรกฉากแรกต้องเล่นเลิฟซีนเลยแล้วทำไมพุ่งกับเขาทรมานเธอขนาดนั้นอ่ะก่อนอื่นเป็นพี่นิวเป็นพุ่งกับประเภทหนึ่งที่ถ้าหลายคนเจออาจจะมีบ้างนะคือบางคนก็ชอบแบบค่อยๆพัฒนาตัวละครไปใช่ไหมแต่พี่นิวบอกว่าไม่ได้มาถึงมันต้องแบบละลายพฤติกรรมต้องไอซ์เบรกกิ้งเลยเอาฉากยากมาก่อนเลยเพราะว่าแบบถ่ายซีรีส์วันแรกทีมงานยังไม่คุ้นเคยนักแสดงยังไม่คุ้นเคยมันเสียเวลามันช้าอยู่แล้วไหนมันช้าอยู่แล้วก็ปั้นอะไรแบบนี้ไปเลยแล้วกันหลังจากที่เล่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความสนิทสนมกันอีกรูปแบบนึงมากขึ้นนะไม่รู้ว่ามันก็เปิดใจกันมากขึ้นแต่ว่าผมกับพี่แปนมันสนิทกันอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้มันก็เวิร์กช็อปกันมานานพอสมควรแหละพอมาเข้าซีนนี้เป็นซีนแรกก็จะกดดันนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราว่าพอมันเป็นตัวละครพอถ้าเราได้เข้าอยู่ในตัวละครจริงเราจะไม่ได้รู้สึกเคอะเขินขัดเขินนะที่จะต้องแบบเข้าฉากความต้องการตัวละครตัวละครชอบคนนี้จริงๆตัวละครต้องการให้คนนี้รู้สึกอะไรมันเลยเชื่อตรงนั้นณวินาทีนั้นที่เราเล่นเราก็เชื่อแล้วเราก็อยากทำมันคราวนี้ผ่านจากเรื่องวายแล้วมีนก็ไปเล่นเรื่องอื่นๆแล้วก็ได้เข้าคู่กับคนมากมายมีครั้งไหนไหมที่เบอร์แบบเขินอะคือเล่นกับคนนี้แล้วแบบเล่นไม่ได้เล่นแล้วแบบตื่นเต้นมันมีแบบว่าเขินเพราะเราเขินจริงๆกับเขินเพราะตัวละครเขินมันมีสองแบบไอ้เขินเพราะเราเขินจริงๆมันก็มีถ้าเป็นซีนที่มันต้องเขินจริงเราก็ดึงมันมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเป็นสภาพก็ดีพ่วงกับก็ได้เขินจริงแต่ถ้าบางทีแบบไปเข้าซีนที่แบบไม่ชอบเคยมีนะเล่นซีนที่ไม่ชอบคนนี้แต่ตัวจริงแบบชอบตาออกสุดท้ายหนูมาอยู่ที่กันบ้านเลยคืออัดถึงตัวจริงเราจะชอบเขาแค่ไหนหรือไม่ชอบเขาแค่ไหนแต่พอไปเข้าในตัวละครแล้วถ้าตัวละครมันชอบหรือไม่ชอบเราก็อย่ามองเขาว่าเขาเป็นคนนั้นแต่ว่ามันก็จะมีหลายวิธีกันเนาะแบบแทนเป็นคนที่ไม่ชอบหรือคิดตามเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นไงให้จิ้นพูดตรงนี้เลยว่าไม่รู้หรอไม่มีทางรู้จริงว่าเล่นยังไงให้คนชอบเพราะสุดท้ายมันไปอยู่ที่การตัดต่อพ่วงกับอะไรเงี้ยแต่ณเวลาที่เราเล่นมันจะมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วอยากเล่นต่อเราคิดว่าโมเมนต์เนี้ยถ้าเล่นแล้วเรารู้สึกคนดูก็จะรู้สึกเหมือนกันซีนมีแค่นี้แต่ว่าเรามีแบบว่ายกมือขึ้นมาจับหน้ามีมาจับปากจับอะไรเงี้ยทำเกินกว่าบทที่ให้ไว้แต่ทำในเบสของตัวละครใช่ในความต้องการของตัวละครแล้วก็ไม่หลุดคาแรคเตอร์แล้วสุดท้ายพุ่มกับเขาไปเลือกตัดใช้เอาเองแต่ว่าตัวเราเองตัวนักแสดงอย่าไปแคร์ว่าทำแบบนี้แล้วคนจะจิ้นหรือเปล่าแต่แคร์ว่าตัวละครอยากทำแบบนี้หรือเปล่าทำแล้วมันสนุกมีความสุขหรือเปล่าเราชอบอันนี้มากเพราะว่ามันมีนักแสดงบางคนคือรวมถึงตัวเราด้วยนะเวลาเราทำงานอะไรไปบางทีเราคาดหวังเราอยากให้มันดีแต่ละคนก็คือรับผิดชอบโรของตัวเองเราเป็นนักแสดงคือเราก็ทำตามสิ่งที่ตัวละครอยากทำจะเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่มาจิ้นเราแล้วกันเอานี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามครับผมจริงๆวันนี้ที่มาเจอมีในเวลาสั้นๆบอกเลยว่าเราชอบมากมันเป็นประโยชน์มากในการที่ทำให้คนทางบ้านรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่มาเจอการพูดบทเนาะมันคือการทำกันบ้านเข้าใจคาแรคเตอร์ดังนั้นก็คือต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวละครจริงๆแล้วก็ไม่มี barrier กำแพงกับคาแรคเตอร์ด้วยต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าเราเปิดใจที่จะรับตัวนี้เข้ามาก่อนคุยเธอมีความรู้ปรบมือให้กับมีนที่ระวีสุดท้ายก่อนกลับอยากให้มีนฝากผลงานต่างๆตอนนี้ที่พูดได้เลยก็มี Line TV Original ฮะเรื่อง The Graduate กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้แล้วก็มีซีรีส์อีก 2-3 เรื่องมีที่กำลังจะถ่ายกันก็น่าจะได้เจอกันปลายปีนี้แหละจริงๆก็แน่นๆนะคะโอเควันนี้ขอบคุณมีนมากนะคะ